ได้จ่ายกินน้ำกันน้ำมุงอิงเด้อนี่ยังพ่อสวัสดีค่ะมือนี้มุงอิงพาเลาะนะคะ มากินส้มตำปากแดงนะคะนี่แม่ค้าสวยๆสิละมือนี้ตำเมนูป้าป๋าขอมาอันเนี้ยตำกุ้งสดพ่อสิเอาตำยังที่นี่อีหยังคุณหนุ่ยมันมีกุ้งมีหยังก่อน เบิ่งพอเยซันเรามาสั่งเนาะ ทะเลก่อนใส่หอยก่อน เอาเฮ็ดให้เรา มาก่อน เอาใส่มะเขือเทศลงไปป๊อดสับมัน แต่หลายเราเพราะว่าต้องการกุ้งหลายต้องการกุ้งหลายๆอ่ะขออนุญาตตรงนี้เด้อค่ะอันนี้สากป้านมีตั้ง2 อันสากนะเจ้าจัดไปโลดเจ้าอันนี้ใส่มะเขือเทศใส่บักนาวใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายบาดหอมปลาแดกเห็นเยอะอันนี้มีทุกอย่างเลยเด้อพี่น้องค่ะตำทะเลตำกุ้งสดตำถาดตำอะไรมีทุกอย่างนะคะนี่เด้อร้านอุ้งอิงเคยรีวิวแล้วล่ะส้มตำปากแดงนะคะนี่นะคะทุกคนนี่นะส้มตำปากแดงกับมีไก่ย่างพร้อมนะคะโอ้มายืนไก่พวงเงินเพิ่นแต่พี่น้อง โอ้ยสิร้อยเอาซะเนาะไปเก็บผ้ากันไปเก็บฟ้าขี้เล็กแม่พญาสั้นผ้าลูกไปเศร้าอีหยังบุเดาปูม้าด้วยนะคะทุกคนอันนี้เป็นของสดเบิ้ลเลยบ่อันนี้ของสดเอาของหอยแข้งกับสดสิหอยแข้งหมดแล้วหอยแข้งกันจ้ากินยื้อไซก็ได้มดหอยแข้งแกะไหมได้โอ้ได้ใช้ก็ได้เบิดละอีพ่อเอ้ยตามใจคุณพ่อมือนี่คือแกบอกหอยแข้งพี่น้องนี่แหละค่ะตำยังพี่หนุ่ยตำทะเลรวมมิตรค่ะแม่ค่ะกับผู้งามคืออย่างนี้เด้แต่ว่าเราต้องป้องกันนะคะใส่ถุงมือเนี่ยสะอาดปลอดภัยไร้สารปลอดเอาบ้านเอาเบิ้งในโคกเลยพี่น้องจ๋าเป็นไงคนนี้ยั่วมาได้ไหมอะไรแตกถ้าเกิดมันมีหาจีนี่มีกินปลาแดกพร้อมนี่คือเสียสุดยอดเลยจานนี้เท่าไหร่จ๊ะจานนี้80 บาทด้วยพี่น้องคะพายส่วนเซ่คนนี้เองกิน2 คนบ่เบิดดอก80 บาทเรียกว่าตำทะเลรวมตำสดๆเลยนะคะแล้วว่าบอกหอยแข้งลวกเราเด้อวางหันเด้ออ่ะโอเคเบ้ยพี่น้องมาได้จ่ายกินน้ำกันน้ำมุงอิงเด้อรอบ่ รอว่ามึงอยู่ขวางในกล่องสวัสดีค่ะสวัสดีครับมุงอิงพารอจ่าพี่น้องจ๋ามือนี้1 เดือนแล้วนะคะที่มุงอิงบ่ได้มาเลาะหาพ่อนะคะก็เลยมือนี้เลยพากันไปเก็บผักขี้เหล็ก ได้เพราะผักขี้เหล็ก ไปเก็บผักขี้เหล็กมาแล้วมาเบิ่งแล้วมันบ่แม่นยอดผักขี้เหล็กพี่น้องบ่ฮู้จักต้นผักขี้เหล็กบ่เป็นผักขี้เหล็กสิ่งที่ได้ก็คือแต่นี่ในแต่ผักเกษตรผักเกษตรแต่ผักเกษตรบ้านเฮามาตั้งบักหลายพี่น้องอิงจะไปฝากพี่น้องนั่นแหละข้างร้านนั่นแหละที่เลาะหาเบิ่งต้นมันต้นผักขี้เหล็กแต่ว่าบ่ฮู้ว่ามันเป็นใบจังได๋เนาะผักขี้เหล็กตะกี้คงจักอยู่มันลืมบ่ได้เก็บโดนแล้วแอบรถย่างดีไปเล่ามาตั้งกำนึงบ่ได้ถ่ายช็อตนั้นไว้เลยตั้งบักหลายเล่ามาช็อตนึงพี่น้องสิ่งที่ได้คือโทรไปถามแม่ว่าแม่มันยอดผักขี้เหล็กบ่เราว่าบ้าบ่นั่นผักขี้เหล็กหยังคือสิเป็นยอดจังได๋มันยอดงามมันบ่มีห้อยคนเด็ดเลยเนาะเจ้าของก็เล่าอีหยังนี่กินหยังมื้อนี้มื้อนี้ตำทะเลร้านตำส้มปากแดงตำทะเลบ่คันชิมเบิ่งอยู่ว่าแซ่บบ่แซ่บชิมเบิ่งอยู่บ่นี่แหละพี่น้องเอ้ยกับข้าวมื้อที่แพงที่สุดนะคะกับข้าวมื้อที่แพงที่สุดกินกับอีพ่อล่ะแซ่บแล้วนะคะ
ไปบ้านกะ เจะเลิศอาหารลูกสาวมา น้ำ มา ซ่าย าม น้ำซ่า น้ำชากาแฟ น้ำซ่าน้ำซ่า เจะเลิศอาหาร จ้าอันนี้มันเป็นของกันย่อยอาหารเราบอก น้ำ อัน ย่อย นี้อันนี้เบิ่งเด้อวิงจ้ะให้เบิ่งว่าเขาใส่หยังเนี่ยอันนี้เป็นตำส้มตำปากแดงนะคะ อันนี้กุ้งสดๆแล้วก็ปูนะคะแล้วก็บักหอยแข้งแล้วก็ปลาหมึกลวกแล้วนะคะ อันนี้เป็นมีกระใส่บักพริกซีนวยให้เพิ่นตำให้นะคะของแก้มก็มีนี่เลยค่ะพี่น้องคะปลานิลแดดเดียวเอามาฝากพ่อว่าซั่นมาได้แท้ให้พ่อโอ้สู้กินคือเก่ากับตำบักหุ่งไข่ต้ม2 ฟองนะคะ แล้วก็ชื่มของที่ขาดบ่ได้ก็คือนี่เลยมันข้าวปุ้นนะคะข้าวปุ้นเป็นไดรสชาติแซ่บบ่ แบบ แซ่บเบิดแล้วเพิ่นมีน้ำย่อยดีใจบ่ลูกมากินข้าวน้ำ บ่ได้ว่าดีใจบ่ดีใจแล้วเนาะมันก็บ่ได้อยู่ไกลกันเนาะ บ่ย่องออกกล่องจ้าเทียติ มันก็เห็นกันอยู่บ่อยๆเนาะมาก็ต้อนรับเขาเป็นอย่างดี ก่อนเราอีหยัง เอามาอันนั้นเอาอันนั้นมา เอานี่มาบ่ น้ำย่อยมา เทางหุ่น มาต้อนรับอย่างดีเพิ่นว่า ต้อนรับ โอเคพี่น้องค่ะ ผู้ใดโทรมา เดี๋ยวอุ้งอิงขอกินข้าวกับพ่อกันเด้อนะคะ โอเค อัน เพิ่น นี้ จะ ก็รู้คือกันพักเกษตร ก็ แซ่บ พอแล้วก็กลับกัน ของพ่อแล้วอยู่หน้าตะแกรงรถ แม่น น้องคะนี่เด้อพักเกษตรยั่วๆจ้ะยั่วๆโอเคค่ะ ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีก่อนค่ะ น้ำแข็ง สวัสดีค่ะบ๊ายบายจ้ะพี่น้องค่ะ กินตำหมูหุ้งน้ำกันจ้ะแซ่บๆนัวๆสวัสดีค่ะ